นี้เป็นทริคหนึ่งที่แบงค์ไม่ค่อยบอกกันนะครับคือว่ากดเสิร์ฟเอาให้จอมันแตกครับกดเสิร์ฟเอาให้ถึง12 ล้าน Subscriber สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาและตอนนี้เราอยู่ที่ช่องบี้เดอะสกาผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปมีสาระนะครับที่มีสาระเพราะผมอยู่กับคุณคิมบับเบิ้ลตี้ครับผมครับสวัสดีครับผมวันนี้คือต้องเกริ่นก่อนคือผมอยากมีบ้านผมอยากมีบ้านฮะแล้วก็อยากมีคอนเทนต์ด้วย ก็เลยต้องปรึกษากับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาต้องรบกวนคุณคิมเป็นคนที่มาแชร์ความรู้ในวันนี้ครับคุณคิมครับคือถามแทนคนดูเลยนะว่าการที่จะมีบ้านหลังแรกครับผมมันต้องคำนึงคิดถึงเรื่องอะไรบ้างเอาจริงๆนะครับก็ต้องมีเงินก่อนนะฮะง่ายเลยนะครับถ้ามีเงินก็มีบ้านไม่ยากนะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะอยู่ที่นั้นนานแค่ไหนต้องบอกคุณบี้ก่อนนี้ครับว่าปกติเนี่ยเวลาที่คนจะเลือกที่อยู่ที่หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงจากแหล่งงานแล้วจริงไหมถ้าเราทำงานอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งที่ใกล้ทำงานของเราเนาะอันแหล่งงานเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแต่ถามต่อไปว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณรู้แล้วคุณจะอยู่แหล่งงานนี้คำถามคือว่าคุณอยู่นานแค่ไหนถ้าคุณจะมาอยู่แค่3 ปีแล้วก็อาจจะมีต้องการย้ายงานกลับต่างจังหวัดบางครั้งการซื้อบ้านอาจจะไม่จำเป็นนะอาจจะเช่าอยู่ก่อนไหมถูกไหมครับผมว่าตอนเราเรียนมหาลัยนั้นเราก็เช่าหอพักอยู่ถูกไหมครับก็ไม่ได้ซื้อคอนโดอยู่กันซึ่งอันนี้เป็นคำถามตอนแรกเลยว่าคุณจะอยู่นานแค่ไหนนะครับแล้วแผนคุณชัวร์อย่างว่ามั่นใจว่าที่นี่แน่นอนชัวร์อย่างถ้าคุณคิดว่าชัวร์แล้วอยู่กรุงเทพแน่นอนหรือว่าอยู่ในจังหวัดที่คุณเลือกแล้วแน่นอนอันนี้ค่อยมาคุยกันว่าซื้อบ้านตรงไหนดีสิ่งแรกคืออยู่นานแค่ไหนสิ่งนี้เป็นปัจจัยเลยก็คือที่ทำงานใช่ครับแหล่งเงินของเราแล้วเราจะเลือกบ้านหรือคอนโดใช้ปัจจัยอะไรเลือกซึ่งในจริงการซื้อบ้านเนี่ยมันมีหลายช่วงอายุคนนะคุณพี่นะถ้าเป็นเด็กจบใหม่อยากจะมีคอนโดสักหลังหนึ่งเป็นคนโสดความคิดของเขาก็จะต่างกันแต่ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วมีลูกเนี่ยก็อยากได้บ้านมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นผมขอไล่ไปช่วงอายุแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ผมเห็นเนี่ยช่วงเด็กจบใหม่หรือคนที่เพิ่งเริ่มทำงานแล้วรู้สึกอาจจะมีกำลังระดับหนึ่งมีเงินสัก 20,000 ขึ้นอะไรเงี้ยมีสลิปเงินเดือนที่แน่นอนอยากจะซื้อคอนโดเพราะมันต้องเช่าอยู่แล้วถูกไหมฮะซื้อคอนโดเองก็เดินทางเข้าสู่ที่ทำงานสะดวกดีติดใกล้ BTS อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันว่าเป็นคอนโดก็เหมาะอาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ1.5 ล้าน2 ล้านอย่างเงี้ยเพราะว่าประมาณ1 ล้านเนี่ยจะผ่อนประมาณ 7,000 นะครับถ้าคุณมีเงินเดือนสัก 20,000 1.5 ล้านเงี้ยมันก็พอได้8,000 ต่อเดือนอะไรเงี้ยอยู่2กับแฟนช่วยกันผ่อนก็พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีแฟนผ่อนคนเดียวโอ้โหแนะนำให้เช่าอยู่ก่อนหรือว่าซื้ออยู่แล้วก็หาคนมาหารนะครับก็คือเอาหาเด็กมาหารได้มาถึงเพื่อนนะครับโอเคเพื่อนนะครับประมาณนั้นอันนี้คือช่วงอายุแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นนะฮะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราเริ่มมีแฟนเริ่มแต่งงานแล้วอาจจะมองบ้านไหมเพราะว่าคนแต่งงานคุณบี้ก็ต้องอาจจะมีลูกในอนาคตถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคอนโดต้องยอมรับว่า1คือโอเคมันจะเล็กนะครับ2คือมันอาจจะไม่เหมาะกับเด็กอยู่คอนโดคอนโดตึกกับอยู่ตรงบ้านสนามหญ้ามันฟีลลิ่งมันต่างกันแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่เดี๋ยวเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยครับสังเกตไหมครับคุณบี้ถ้าโซนไหนเป็นโซนบ้านจะมีโรงเรียนอยู่จะมีห้างที่แบบเป็นเราเคยเห็นห้างแถวนอกเมืองที่เขาจะมีร้านค้าขายของเล่นนะครับผมนั่นเป็นโซนเด็กแต่ว่านั่นคือโซนบ้านด้วยในมุมกลับกันคือมันเวลาที่เราจะเข้าใจอสังหาเราจะเข้าใจประชากรศาสตร์ถ้าคนมีบ้านหมายว่าเขาจะมีครอบครัวมีลูกแล้วก็ต้องการสิ่งแวดล้อมอะไรเกี่ยวกับบ้านมากอย่างเช่นโรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยถูกไหมอย่างเช่นสวนสาธารณะอะไรเงี้ยอย่างเช่นห้างที่มีของเล่นเด็กเยอะๆแต่ถ้าในเมืองก็จะไม่ค่อยมีของเล่นเด็กสังเกตดูนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าคุณอยู่จุดไหนคุณเป็นเด็กจบใหม่ที่จะมีคอนโดเก็บไว้เป็นแอสเซทอสังหาหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบเริ่มมีครอบครัวมีลูกแล้วอาจจะมองบ้านที่อยู่นอกเมืองอันนี้คือเป็นจุดเรื่องง่ายๆเราลองถามตัวเองว่าคุณอยู่จุดไหนนะครับก็คือถ้าสมมุติเรามองถึงอนาคตไกลๆมีทั้งแฟนลูกอันนี้ก็คือเรื่องของบ้านใช่ครับซึ่งจริงๆที่ผมบอกเรื่องของคอนโดเนี่ยคนที่เขาอยากจะซื้อเนี่ยเขาอาจจะแค่คิดว่าถือสัก5 ปี6 ปีแล้วค่อยขายพอมีแฟนค่อยขายก็ได้เพราะว่าอย่างนี้ครับเอาจริงผมค่อนข้างเชียร์เหมือนกันนะถ้าคุณมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างนิ่งระดับหนึ่งเชียร์ให้ซื้อบ้านอยู่แต่บ้านผมเนี่ยมาถึงคอนโดนะถ้าว่าเราบัดเจ็ตพอที่คอนโดเพราะว่าอย่างนี้ครับ
1คือปกติเราทำงานเนาะคุณก็ต้องเช่าอยู่แล้วอะถูกไหมฮะสมัยผมอยู่มหาลัยก็ 4-5 พันแล้วนะครับนะครับถ้าเป็นคอนโดอาจจะ 7,000 อะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราเพิ่มนิดหน่อยเนี่ยเราก็อาจจะผ่อนได้แล้วแต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือว่ารู้ไหมครับว่าดอกเบี้ยคอนโดหรือดอกเบี้ยบ้านพวกนี้มันลดภาษีได้ด้วยรัฐบาลให้ลดภาษีด้วยนะก็คุณได้2เด้งนะฮะไม่พอครับแล้วถ้าคุณซื้อบ้านปุ๊บคอนโดปุ๊บเนี่ยนะครับราคามันก็ขึ้นลองมองย้อนหลังเลยเอาไปถ้าเป็นคอนโดที่มันอยู่ในอันที่มันโอเคนิดนึงนะมันก็จะราคาขึ้นทุกปีประมาณ 4% 5%ทุกปีแล้วถ้าอยู่เองก็ได้2เด้งค่าเช่ามันเสียแล้วก็ได้ราคาคอนโดขึ้นพอวันนี้คุณมีแต่งงานมีลูกจะย้ายก็ขายคอนโดไปก็เหมือนรถยนต์นะครับสมมติเราจะเปลี่ยนรถคันใหม่ก็ขายคันเก่าไปแต่รถยนต์มันราคาทำไมฮะตกราคาตกครับแต่ว่าบ้านเนี่ยราคาขึ้นลองมองย้อนกลับไปเลยขึ้นทั้งหมดแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกอันขึ้นนะเหมือนเราบอกว่าทุกอย่างจะขึ้นหมดมันอาจจะไม่ make sense นะแต่ถ้าเราเลือกได้ดีๆหน่อยเนี่ยโอกาสที่กำไรสูงมากปลอดภัยกว่าพวกหุ้นเยอะครับเยี่ยมเลยคำว่าอาชีพนิ่งในความหมายพี่คิมคืออะไรครับผมว่าเป็นความมั่นใจด้วยแหละเอาจริงๆไม่มีใครบอกได้นะครับว่าชีวิตเรามั่นคงแล้วก็จากตัวเราเองที่บอกได้ใช่ไหมครับถ้าวันนี้คุณอยู่ในสายงานของคุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่งเลยมีคนเก่งกับคุณตลอดเวลาเด็กจนมาเก่งคุณอันนี้คุณไม่นิ่งแล้วเพราะคุณไม่รู้สึกมั่นใจในอาชีพของคุณแต่วันนี้ผมเก่งตัวในออฟฟิศต้องรู้สึกว่าก้าวสู่ออฟฟิศละนี่คือความมั่นใจครับถ้าคุณมั่นใจคุณก็ซื้ออะไรก็ได้ผมเชื่อว่าหลายคนบอกว่าต้องมั่นใจก่อนค่อยแต่งงานถามจริงครับตอนมีแฟนมั่นใจไหมจะดูแลเขาได้ไม่หรอกมันไม่มีใครบอกว่าคุณจะดูแลแฟนนะแต่ว่าวันนี้คุณมั่นใจไงคุณเอาว่าคุณจะเอาอ่ะมันไม่ต้องตัดสินใจครับไม่มีใครรู้ว่าถูกผิดด้วยแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไม่เอาระดับเงินเดือนเนี่ยเราจะตัดสินใจซื้อบ้านราคาเท่าไหร่กับเงินเดือนที่มีตัวบัดเจ็ตเนี่ยมันกำหนดว่าบ้านแพงที่สุดที่เราจะซื้อควรเป็นยังไงคร่าวๆเลยเนาะจริงเรื่องเงินเดือนเนี่ยมันจะต้องอ้างอิงกับเรทการกู้นะครับไม่มีใครเดี๋ยวนี้ไม่แทบน้อยมากที่จะซื้อบ้านเงินสดลองนึกภาพเด็กแบบใหม่ซื้อบ้านเงินสดทุกล้านอย่างเนี้ยเก็บเงินได้เดือนละ10,000 10 ปีเนี่ยกว่าจะมีบ้านถูกไหมใช่คือมันเหมือนจะล้านหนึ่งที่ดูน้อยว่ะแต่เอาจริงๆถ้าคุณเก็บเงินสักล้านหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่นะคือมันยากมากดังนั้นเนี่ยทุกคนแหละจะกู้ครับถ้าถามว่าถ้ากู้เนี่ยกู้ได้เท่าไหร่นะครับตามปกตินะครับเงินเดือน 20,000จะกู้ได้ประมาณ1.4 ล้าน1.5 วันแล้วก็ค่อยๆกะเอานะ 30,000 ก็จะมาละ2 ล้าน 3 ล้านประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นเรทอย่างนั้นแต่ถ้าผมถามว่าขั้นต้นเนี่ยที่จะเริ่มกู้เงินเนี่ยผมก็อยากให้มาละ 20,000 ขึ้น20,000 ขึ้นเป็นสิ่งที่กำลังโอเคครับคือบริษัทแบงก์เขามองว่าเงินตอน 20,000 เนี่ยคุณต้องเก็บไว้กินส่วนหนึ่งถูกไหมฮะแล้วที่เราก็ไปเที่ยวอะไรถูกไหมอยู่อาศัยส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเอาไปผ่อนบ้านซึ่งมันไม่ใช่ 20,000 คุณจะผ่อนได้หมด 20,000 นะมันจะผ่อนได้จริงประมาณ 8,000 6,000 8,000 นั่นเองต่อเดือนนั้นเนี่ยก็ได้ไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่งล้าน4ดังนั้นเนี่ยเงินเดือนจากเริ่มต้นต้อง 20,000 ขึ้นไปที่จะซื้อบ้านแล้วไม่เดือดร้อนเพราะว่าการเงินน้องคุณพี่นะมันมีโอกาสที่แบบจะไม่เป็นตามใจเราอยู่แล้วอ่ะมันโอกาสที่ขึ้นลงเหวี่ยงวันนี้ลูกป่วยวันนี้เมียทิ้งอะไรเงี้ยมันมีหมดนะครับมันเป็นได้หมดนะฮะเมียถ่ายเงินอะไรเงี้ยเพื่อนยืมตังค์เงี้ยประจำเลยถูกไหมยิ่งอยู่นี้คนเยอะๆด้วยเนี่ยยืมเงินน่าจะมีปัญหานะพี่ว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าวิธีเซฟถ้าเราแบบเล็งประเด็นว่าเราไปเอาบ้านมือสองพี่คิดยังไงกับเรื่องบ้านมือสองเอาจริงอสังหาเนี่ยมือสองไม่ได้แปลว่าจะถูกนะต้องบอกก่อนหลายคนคิดคือภาพว่าเฮ้ยเราซื้อรถมือสองมันต้องถูกสิมันต้องถูกลงมันไม่ได้ใหม่แต่สัตว์นี้ปัญหาที่แปลกครับมือสองบางครั้งไม่ได้ถูกนะตอนนี้ผมบอกจริงนะมือหนึ่งถูกกว่ามือสองอีกนี่ก็รู้ใหม่นะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่ดีมานด์ซัพพลายนะครับอสังหานี่นะครับถ้าวันนี้เนี่ยผมบอกตรงคุณอยู่ทำอะไรที่ดีแล้วว่าเหมือนคุณจองหัวหาดนี่ก็คุณกำลังจองหัวหาดแล้วว่าคนที่มาที่หลังคุณอาจจะต้องต่อท้ายๆอยู่ทำอะไรที่ลึกกว่าคุณอย่างเงี้ยดังนั้นบ้านมือสองหลังเนี้ยไม่มีทางราคาตกเพราะว่าคุณอยู่หัวหาดไปแล้วสยามอย่างเงี้ยสยามนี่มันเก่ามากเลยนะครับแต่ทำไมสยามราคาสูงมากอยู่เลยสีลมเองอย่างเงี้ยครับราคามันสูงกว่าแบบที่ใหม่ๆบ้านใหม่เพราะว่าเวลาเขาจองหัวหาดเนี่ยเขาไม่ใช่แค่บ้านครับมันเป็นเรื่องของที่ดินด้วยที่ดินทำให้ราคามันขึ้นเนาะและการตกแต่งบ้านให้ดูจากเก่าดูใหม่มันก็ง่ายดังนั้นเนี่ยคำว่าบ้านมือสองเนี่ยผมว่าซื้อได้แต่ว่าทำเลตรงไหนมากกว่าขึ้นอยู่กับทำเลแล้วก็บ้านมือสองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถูกว่าจะถูกแพงด้วยเพราะว่าบางครั้งมันหาซื้อไม่ได้ทำเลเนี่ยมันไม่ใช่เพียงบ้านมันคือที่ดินมันไม่งอกมาอีกแล้วมันมันมีแค่ที่เดียวพี่อยากได้แถวสยามอย่างเงี้ยมันมีแค่นั้นแหละถ้าจะขายก็จะซื้อจริงอยากได้จริงโหต้องราคาสูงเพราะคนที่ถืออยู่ไม่อยากขายก็คือถ้าสมมติผมอยากตัดสินใจซื้อบ้านจะซื้อแล้วผมต้องต่อไปยังไงได้แล้วได้บ้านแล้วตรงนี้แหละจะเอาตรงนี้แหละมีเงินเดือน 20,000
คือผมขอแยกสองอันนั้นเป็นบ้านกับคอนโดเนาะ ครับ บ้านเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีพื้นที่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้เงินตกแต่งเยอะทำสวนอีกบางครั้งมีสวนนะคุณบี้จริงไหมฮะบ้านต้องมีสวนสาธารณะมีที่จอดรถเดี๋ยวมีเลี้ยงหมาอีกซึ่งพวกนี้มันเป็นคอสหมดเลยนะครับทาสีเนี่ยถ้าบ้านหลังนึงทาสีให้เงินเยอะดังนั้นให้เตรียมเงินเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ด้วยการตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็ดูแลสวนด้วยแต่ถ้าใครงบน้อยอย่างที่บอกถ้าสำหรับเด็กที่เริ่มต้นอ่ะผมก็ค่อนข้างเชียร์คอนโดนะหนึ่งคือคอนโดเนี่ยด้วยทำเลก่อนนะครับมันจะค่อนข้างอยู่ในเมืองก่อนหมายความว่าถ้าคุณจะทำงานเนี่ยก็อาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้น BTS ก็จะถึงแหละแต่บ้านบางครั้งเคยนะคุณบี้อยู่ลึกมากเลยต้องโบกวินมอเตอร์ไซค์ก่อนไปหน้าปากซอยขึ้นรถเมล์ต่ออันนึงค่อยไป BTS บางครั้งพวกนี้มันเป็นรายจ่ายของคนรุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่เราก็ต้องทุ่มเทกับการงานเรื่องการทำงานถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณหนึ่งคือคุณเดินทางใช้เวลานานแล้วไม่พอคุณใช้เงินเยอะนะในการเดินทางนะครับไม่พอครับคุณต้องมาดูแลสวนครับดูแลหมาครับคุณต้องแบบว่าตกแต่งบ้านเยอะบางครั้งเนี่ยเป็นรายจ่ายที่มันกินพลังคุณไม่รู้ตัวแต่กับการอยู่คอนโดเนี่ยหนึ่งคือห้องคุณก็ไม่ใหญ่มากหรอกถูกไหมครับดูแลง่ายลงปุ๊บขึ้นบินถึงรถถึงทำงานเลยปะครับคุณมีเวลาเพิ่มขึ้นครับคุณประหยัดเงินด้วยครับแล้วคุณเอาเวลาไปทำงานนะครับบางครั้งคนคิดว่าให้ซื้อคอนโดแพงแต่จริงๆครับคุณซื้อเวลานะกรุงเทพเขารู้อยู่อะอยู่นอกเมืองเข้ามาเนี่ยชั่วโมงนึงอย่างต่ำไปกลับ2 ชั่วโมงลองทีว่าถ้าคุณซื้อเวลาวันละ2 ชั่วโมงใช้เงินเท่าไหร่จริงๆเวลาผมมองว่ามันมีมูลค่ามากใช่ครับก็ใช้วิธีการซื้อที่อยู่เอาใกล้ๆที่ทำงานเดี๋ยวจะลดระยะเวลาลงใช่ครับคิดถูกเลยครับก็อย่างนั้นเลยถ้าจบใหม่มาไม่มีเงินก้อนจะทำยังไงครับอันนี้ง่ายเลยคุณปีนะครับก็แค่กู้เงินนะครับหรือไม่ก็ยืมพ่อแม่นะอันนี้ง่ายสุดคือพ่อแม่แต่ไม่แนะนำแล้วนำกู้เงินดีกว่าเอาจริงๆมันมีความพิเศษของอสังหาอย่างหนึ่งครับคือว่ารัฐบาลเนี่ยอยากให้คนมีบ้านถ้าเราอย่างคุณบี้เป็นนักธุรกิจเนี่ยหรือหลายคนที่เป็นเพื่อนนักธุรกิจเนี่ยเขาจะกู้เงินทีเนี่ยกู้ได้แค่วัน5-6 ปี 7 ปีนั่นแหละแถมดอกเบี้ยก็8-9%แต่พอเรามาคุยเรื่องของบ้านครับกู้ที30 ปีแล้วก็3 ปีแรกอาจจะแค่มา 3% ด้วยซ้ำต้องถามว่าคุณบี้เป็นแบงก์อ่ะผมขอกู้คุณบี้30 ปีอ่ะแล้วขอด้วย 3% อ่ะคุณบี้ให้ผมกู้ไหมคือคิดนิดนึงนะครับโอ้โหมันนานมาก30 ปีอ่ะ30 ปีเพื่อได้เงินคืนอ่ะแบงก์ก็เหมือนกันเขาอ่ะอยากได้ดอกเบี้ยสูงอยากให้ผ่อนไวๆเพราะความเสี่ยงแบงก์ก็จะลดลงแต่เนื่องด้วยครับรัฐบาลทุกที่ต้องการให้ประชาชนมีบ้านจึงสนับสนุนให้คนกู้บ้านราคาถูกและกู้ได้นานมันจึงทำให้คนกู้บ้านได้ผมถามว่าเนี่ยถ้าทุกคนกู้บ้านได้แค่10 ปีซื้อบ้านไม่ได้นะครับขนาด30 ปียังไม่ไหวเลยถูกไหมครับ10 ปีจะเอาอะไรไปซื้อถูกไหมไม่เห็นภาพไหมดังนั้นเนี่ยนะครับการกู้เงินเนี่ยมันสามารถเริ่มได้ง่ายผมชอบเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่คนตัวเล็กได้เปรียบกว่าตัวใหญ่ในอสังหาเนี่ยในธุรกิจเนี่ยครับถ้าเราสามารถกู้เงินได้เนาะมันได้เปรียบมากเลยเรารู้แล้วมันได้เปรียบมากแต่อสังหาเนี่ยเขาเรียกว่ามีตรงที่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยมันกินได้ราคาที่ถูกทั้งที่บางคนซื้อบ้านไปขายของก็มีนะเราเห็นคนซื้อบ้านแล้วเปิดร้านกาแฟไหมครับทั้งที่จริงเขาต้องได้จากด้วยธุรกิจด้วยซ้ำนะเพราะเขาทำธุรกิจตรงนี้แต่ว่ามันเหมือนเป็นทริคอะให้คุณได้ดอกเบี้ยที่เรทบ้าน 3% เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะถ้าแบบเรามีไอเดียนะครับอสังหาเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มันใช้ความได้เปรียบทางภาษีพลังทวีแบงค์ถ้าคุณได้อ่านหนังสือพอเราสอบดูคุณจะเข้าใจว่าอสังหาเป็นเครื่องมือจริงๆของคนรวยนะไม่มีคนรวยคนไหนไม่มีอสังหาเอาผมประกันแต่ว่าบางครั้งคนทั่วไปเราไม่เข้าใจว่าเขาเล่นอะไรกันแต่ถ้าเราเข้าใจทริคการเงินภาษีรัฐบาลนะเขาเอื้อคุณหมดแล้วและเริ่มต้นการกู้เงินไม่ยากง่ายมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องดูเลยว่ากู้ได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเหลือประมาณ 90% 80% ต้องดูได้แต่เคสเนาะการที่คนคนหนึ่งจะกู้ได้เนี่ยเขาพิจารณาจากอะไรบ้างครับพี่ถ้าง่ายๆครับก็ที่มารายได้ถูกไหมครับเรื่องของธนาคารเนี่ยดูเนี่ยว่าคุณมีรายได้ที่มั่นคงหรือเปล่าหลายคนถามว่าเฮ้ยเรามีรายได้สูงมากเลยกับคนนึงรายได้นิ่งๆแต่มั่นคงกับคนนึงแบบสูงแบบอย่างเงี้ยธนาคารชอบแบบไหนสรุปคือธนาคารชอบแบบนิ่งๆต่ำๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการเสี่ยงอะไรเลยดังนั้นคุณจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนแบงค์ชอบมากจริงราชการเนี่ยโอ้ข้าราชการนี่ตัวดีเลยปล่อยกันจุยเลยเราเห็นแบบครูที่เป็นหนี้เยอะเพราะว่าแบงค์เขาชอบมากครับแต่ทางกับการนักธุรกิจเองที่แบบรายได้สูงนะแต่ผันผวนไม่ชอบนะครับและแถมขอเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะมากดังนั้นเนี่ยง่ายๆเลยสักผู้เริ่มต้นนะครับคุณมีสลิปเงินเดือนนะครับอยู่แบบทำงานมาปีนึงแล้วเดินบัญชีมั่นคงมีหนี้น้อยๆอะไรเงี้ยกู้ได้แน่นอนง่ายมากแต่ละธุรกิจฟรีแลนซ์หรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์หรือพวกของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างยากบางทีมันต้องใช้ถ้าเป็นธุรกิจต้องใช้สเตทเมนต์ของบริษัทใช้พวกดูภาษีว่าเสียภาษีเท่าไรด้วยรายจ่ายเรา cover ไหมเราติดลบหรือเปล่าซึ่งบางครั้งอ่ะธุรกิจบ้านเราอาจจะไม่ได้ตรงมากขนาดนั้นทั้งกู้เขาจะกู้ยากเยอะครับผมเพิ่งเห็นข่าวล่าสุดเป็นการลดดอกเบี้ยลงมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ที่จริงโอ้โหที่มันเลยนะถ้าพูดเศรษฐกิจโลกนี่ผมสนุกมากเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะเอาจริงๆตอนนี้ครับคุณบี้โลกของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะชะลอตัวการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ง่ายๆลดดอกเบี้ยพวกคนก็ชอบกู้เงินก็จะเยอะสะพรั่งหรือเราลดดอกเบี้ยเราก็อยากจะกู้เงินถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนะฮะโลกตอนนี้กำลังขับเคลื่อนสิ่งการลดดอกเบี้ยโดยผู้นำโลกนี่คืออเมริกาประกาศเลยว่าเฮ้ยต้องลดดอกเบี้ยนะซึ่งไทยเองก็รับอันนี้ส่งด้วยล่าสุดนะครับลดดอกเบี้ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคือเศรษฐกิจไทยแย่ครับคุณบี้ส่งออกแย่ถูกไหมฮะอันนี้ท่องเที่ยวก็เห็นอยู่โควิดมาท่องเที่ยวก็แย่นะครับบวกกับงบประมาณรัฐบาลอะไรเงี้ยก็ออกช้านะครับทำให้ต้องเหมือนฉีดยาเลยกันกระตุ้นเศรษฐกิจฉีดยาเข้าไปเพราะถ้าคนกลัวไม่ใช้เงินก็จะยิ่งฝืดเคืองแต่ถ้าดอกเบี้ยต่ำกู้ง่ายๆใช้เงินเยอะๆมันก็เกิดการหมุนเงินคนก็รู้สึกเฮ้ยฉันมีเงินแล้วก็เงินมันสะพัดอะไรอย่างนั้นอันนี้คือเป็นสัญญาณแล้วกันว่าบ้านเราอาจจะต้องอัดฉีดแล้วล่ะถึงเวลาอัดฉีดแล้วอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีไหมฮะสำหรับคนที่อยากจะกู้ในช่วงนี้เอาจริงๆซึ่งมันก็ถ้าตามหลักก็แน่นอนครับดอกเบี้ยต่ำคุณก็กู้ได้ถูกลงนะฮะหรือคุณต้นทุนในการจ่ายทลายดอกเบี้ยมันถูกลงมันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าการลดดอกเบี้ยมันกระตุ้นหลายภาคทางอสังหาริมทรัพย์ชัดเจนเลยทั้งคนกู้สร้างแล้วกู้ซื้อยิ่งคนซื้อง่ายมันก็ทำให้การหมุนเงินง่ายแต่สำหรับผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างมันผันผวนนะเนาะอยากให้แบบไม่ต้องกู้จัดเต็มขนาดนั้นเอาก็พอเหมาะนะครับแล้วก็ถ้าฟิกดอกเบี้ยได้เป็นเรื่องคงที่ก็ดีอาจจะเริ่มลึกแล้วมันจะเป็นแบบนั้นครับถ้าสมมติเรากู้บ้านแต่มันเกิดว่าพิจารณาว่าไม่ผ่านเราจะมีการเสียเครดิตมีผลยังไงตามมาเนี่ยกู้ไม่ผ่านไม่เสียเครดิตครับแต่ว่าต้องถามว่าที่กู้ไม่ผ่านเพราะอะไรด้วยนะครับหนึ่งคือถ้ากู้ไม่ผ่านเพราะว่าเงินเดือนคุณน้อยไม่ทัดกู้ได้นี่ก็โอเคแต่ถ้ากู้ไม่ผ่านเพราะว่าคุณอาจจะเคยเบี้ยวหนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเหมือนคุณอาจจะเสียเครดิตมาก่อนแล้วนะเช่นคุณเคยมีบัตรเครดิตรูดแล้วคุณลืมจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดองมาอันนี้จะเสียเครดิตบางครั้งก็จะอนุมัติไม่ให้กู้ได้ก็มีหรือแม้กระทั่งคุณไม่เคยกู้อันนี้ก็เป็นเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับเช่นเฮ้ยผมเนี่ยเพิ่งจบใหม่ผมไม่เคยกู้บ้านไม่เคยกู้รถไม่เคยมีบัตรเครดิตเลยกลับกลายเป็นไม่ดีนะแบบนี้หลายคนคิดว่าเฮ้ยฉันก็เครดิตโล่งไงไม่มีหนี้ไม่ดีครับเพราะว่าแบงค์เนี่ยต้องการจะรู้จักคุณมากขึ้นถ้าคุณไม่เคยมีประวัติเลยก็คือความเสี่ยงเหมือนกันแต่ถ้าคุณเคยมีบัตรเครดิตเคยผ่อนตรงนะนิสัยดีนี่นาอะไรเงี้ยมันก็ต้องรู้จักเราได้มากขึ้นจากสเตทเมนต์ของเราอันนี้พูดง่ายกว่าอันแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นอยากให้ลองมีบัตรเครดิตไม่ต้องมีเยอะมากนะครับแต่ก็ฝึกใช้นี่ให้ตรงดูครับจะง่ายขึ้นแบบว่าโอเคคือมีตัวให้ตรวจสอบได้ด้วยเริ่มต้นที่บัตรเครดิตก่อนใช่ง่ายๆเพราะว่าแต่กู้อย่างอื่นยากกว่าเครดิตง่ายสุดแล้วเพราะการที่จะมีบัตรเครดิตเขาก็ต้องเช็คเราก่อนด้วยนะประวัติเราผ่านแล้วจนมีบัตรเครดิตพอมีบัตรเครดิตมันก็ใช้บัตรเครดิตเป็นประวัติสำหรับการกู้อย่างอื่นต่อไปได้ใช่ครับพูดถึงเรื่องของการกู้ร่วมมันมีข้อดีข้อเสียไงที่จริงกู้ร่วมเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราสามารถกู้ได้คนเดียวก่อนก็ควรจะกู้คนเดียวเพราะกู้ร่วมข้อเสียคือมันจะมีประวัติการเป็นหนี้ทั้งสองคนเหมือนคุณบี้กู้ร่วมกับผมก็สมมตินะครับเราจะมีเครดิตบูโรขึ้น2คนหมายความว่าเราจะลดวงเงินตัวเอง2คนเลยทั้งที่เราซื้อแค่อันเดียวเช่นสมมติซื้อ5 ล้านใช่ไหมครับมาขึ้นคุณบี้5 ล้านขึ้นผม5 ล้านแต่ว่าผมทั้งที่แบบคุณบี้จ่ายเดียวก็ไหวเนี่ยแล้วผมต้องลดวงเงินตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่แนะนำถ้าเราคุณกู้คนเดียวได้แต่ทำไมกู้ร่วมบางครั้งดีเพราะว่าบางคนพ่อกู้ร่วมกับลูกเนี่ยให้ช่วยหน่อยแบบเครดิตลูกอาจจะปิมพอมาช่วยปุ๊บดูแข็งแรงขึ้นกว้างขึ้นด้วยใช่กว้างขึ้นใช่ถ้าพวกผมกู้ได้5 ล้านคุณบี้ได้5 ล้านรวมกันกู้อาจจะได้10 ล้านอย่างเงี้ยครับก็คือเพิ่มวงเงินกู้ก็ได้มันจะเป็นสไตล์อย่างนั้นก็เป็นข้อดีแบบหนึ่งข้อดีก็คือวงเงินกว้างขึ้นข้อเสียก็คือเครดิตก็ขึ้นทั้ง2คนเลยมันก็ทำให้บางครั้งเราเสียโอกาสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่แบบติดแค่5 ล้านแต่ขึ้นที2 คนก็รวมเป็น10 ล้านแล้วในตอนที่เรากู้ผ่านแหละครับผมถามในเรื่องของการทำรีไฟแนนซ์ที่ช่วยแนะนำตัวพี่เลยที่จริงนี้เป็นทริคหนึ่งที่แบงค์ไม่ค่อยบอกกันนะครับคือว่าในช่วง3 ปีแรกหลายคนจะรู้นะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกมากอาจจะเป็น 3% หรือ 2% หรืออาจจะฟรีปีแรก 0% ก็มีนะลองดูโปรโมชั่นของเขานะครับและจะเป็นอัตราลอยตัวในปีที่4ก็คืออาจจะประมาณ 6-7% อะไรเงี้ยครับแต่สิ่งหนึ่งที่แบงค์ไม่ได้บอกเนี่ยคือว่าในปีที่4หรือครบโควต้า3 ปีเนี่ยคุณสามารถเข้ามารีไฟแนนซ์ได้คุณไม่กลับไปดอกเบี้ย 3% 4% หรือ 2% ในช่วง3 ปีได้เหมือนเดิมซึ่งเขาทำวิจัยมาแล้วนะครับว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่จ่าย
ตรงๆแบบไม่ทำรีไฟแนนซ์นะคุณผ่อน30 ปีครับแต่เท่านี้เรารีไฟแนนซ์ทุก3 ปีครับคุณจะผ่อนเลยแค่20 ปีเท่านั้นประหยัดเวลาได้อีก10 ปีเลยแบบแค่ส่งเท่าเดิมนะ10 ปีนี่คือหายเพราะดอกเบี้ยคุณลดตลอดเวลานะครับซึ่งอันเนี้ยแบงก์จะไม่บอกความตัวคือแบงก์ไม่บอกพี่คือผมเคยไปกู้แบงก์นึงเขาให้คิดผม7 บาทบอกเฮ้ยลอยตัว7 บาทมันแพงไปแต่บอกว่าคุณคิมไม่ต้องกังวลนะครับปีที่4คิมมาขอยื่นรีไฟแนนซ์ได้แต่ว่าแบงก์อยู่ดีจะไม่ทำให้คุณอ่ะคุณต้องขอยื่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่ขอยื่นคุณเสียโอกาสฟรีแบงก์จะไม่เสนอให้คุณด้วยเพราะนั่นคือเงินรายได้ของแบงก์แต่ถ้ามีแบบลูกค้างอแงแบบจะมาอย่างเงี้ยลดให้คือความตลกคือว่าแบงก์จะเอาใจคนงอแงนี่เป็นเรื่องจริงครับวันนี้ถ้าคุณเป็นคนแบบว่าสมมติเรากำลังผ่อนหนี้อยู่นะแล้วคุณผ่อนตรงทุกเดือนแต่คุณแบบไม่ไหวแล้วแบบกระเป๋าฉีกช็อตอะแบงก์ไม่คุยกับคุณนะครับแต่ถ้าคุณเริ่มเกเรครับเริ่มไม่ส่งเริ่มเบี้ยวเริ่มโตอะไรเงี้ยแบงก์จะเริ่มคุยกับคุณมันเป็นเรื่องแปลกแล้วแบงก์จะต่อรองกับเบสคุณเลยเฮ้ยคุณคิมเอาลดลงก็ได้นะ คือต้องมองแงก่อนอ่ะมันเป็นตลกอ่ะเนี่ยเป็นของแบงก์คุณต้องเข้าใจมุมมองการทำงานของเขาถ้าอย่างนี้เราจะดูที่ปีแรกก็คือเริ่มรีตอนไหนดีเราจะคิดว่าเดี๋ยวเราต้องรีไฟแนนซ์แล้วมันจะเริ่มตอนไหนที่เราต้องเริ่มพิจารณาหรือต้องไปคุยกับแบงก์หรือเริ่มงอแงเล่นถ้ารีไฟแนนซ์ต้องหลังจาก3 ปีครับมันเป็นโควต้าเขาถ้าปิดก่อน3 ปีเนี่ยไม่ได้เพราะว่ารีไฟแนนซ์มีหลายแบบครับ1คือเปลี่ยนแบงก์เลยเช่นแบงก์ A ถูกไหมครับแบงก์ B บอกเฮ้ยคุณคิมมาแบงก์ B ไหมโปรโมชั่นปั๊บเอาครบ3 ปีได้ไหมเอาย้ายไปแบงก์ B ก็ได้วะแต่ต้องเสียค่าจำนองอะไรเงี้ยมันมีค่าธรรมเนียมเนาะอันนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าจะไปที่มันถูกมาก2คือไม่อยากเปลี่ยนแบงก์ขี้เกียจก็มีอันนึงเขาเรียกว่า retention ก็คืออยู่แบงก์เดิมนั่นแหละแต่ตัดแปลงอัตราดอกเบี้ยให้มันลดลงแต่อาจจะไม่ถูกเหมือน3 ปีแรกของแบงก์อื่นครับแต่มันก็จะถูกลงเช่นจาก7 บาททีละ4 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้มันมีเหตุผลของมันครับคุณบี้ทำไมย้ายไปแบงก์อื่นกับถูกกว่าถูกไหมฮะเพราะว่างี้ครับในการกู้เงินเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่าเขาจะต้องมาตรวจเยอะไหมฮะตรวจบูโรตรวจบัญชีมาดูงานจากการจะเอาเงินให้คนนึงมันก็ต้องเช็คตรวจเยอะแต่ข้อดีคือว่าถ้าแบงก์ B มาเอาลูกค้าแบงก์ A แปลว่าลูกค้าแบงก์ A เนี่ยมันตรวจสอบมาแล้วต้นทุนการตรวจสอบประเมินเนี่ยมันก็เป็นเงินทั้งนั้นนะครับเฮ้ยลูกค้าคนนี้ดูย้อนหลังได้3 ปีเฮ้ยคนนี้จ่ายดีหมดเลยขโมยลูกค้าดีกว่าก็พูดมาแล้วว่ามันดีหมดอะก็พูดมาแล้วว่ามันเจ๋งจริงอะส่งตัวทุกเดือนอะแต่ว่าครับการรีไฟแนนซ์ถึงยอมจ่ายเงินให้ราคาถูกยอมให้โปรโมชั่นถูกได้เพราะว่าลูกค้าชั้นดีเหมือนซื้อลูกค้ากันคือแบงค์เนี่ยมันเป็นเหมือนเอกชนนะครับเขาชอบที่จะแย่งลูกค้าแบงค์อื่นแล้วก็เอกชนแล้วแข่งขันกันนะถ้าลูกค้าแบงค์อื่นเข้ามาของเราก็ดีอะเนี่ยครับมันก็เป็นหน้าตาแบบนั้นนั่นไม่แปลกว่าทำไมคุณต้องรีไฟแนนซ์เสียโอกาสมากถ้าไม่รีไฟแนนซ์นี่โอ้โหเสียมากๆแล้วมีโรงเรียนไหนสอนไหมคุณบี้ไม่มีอะตลกเลยไม่มีแบงก์ก็ไม่บอกด้วยเป็นผลประโยชน์ครับมีผมไปสอนนะครับนี่โอ้สุดยอดวันนี้อัดไปด้วยสาระแบบเน้นๆเลยนะฮะจริงๆข้อมูลพวกนี้นะฮะยังมีอีกเยอะสามารถเข้าไปตามได้ที่ช่องของคุณคิมนะคิม Property นะครับผมก็วันนี้ผมรู้สึกอัดแน่นไปด้วยความรู้มากๆผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะกู้หรือกำลังมองหาบ้านหลังแรกหรือข้อมูลประเภทอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็ขอบคุณดูคิมมากวันนี้นะครับโอ้สนุกมากเลยขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ